อัปเดตแต่ไม่ใช่แฟชั่นเฟิร์สวันแล้วฉันนำเธอจ้ะเฟิร์สวันเอาไปใส่ดูนี่ EP 8ใส่ได้หลายโอกาสอันนี้หุยนี่ล่ะเฟิร์สวันใส่ตามพี่บ้างมาตามคอลเลคชันล่าสุดของเฟิร์สวันนะคะที่ใส่ในการรีแอค EP 6เมื่อคืนคือดูแล้วรู้เลยเพราะกูเป็นติ่งเกาหลีเสื้อวิปแลสของหนิงหนิงซื้อของจริงคือ1,700ก็อาจจะยังอันนี้อาจจะไม่ตามพอกันหนูอยู่นะมีของมึงเนี้ยของคนอื่นเหมาะกับมึงตลอดกูงงมากเฮ้ยฉันใส่ไป EP 8ดีป่ะเพราะว่ายังไม่มีนะรุ่นนี้มาใส่เสื้อสวยว่ะ